ราะฉะนั้นมันต้องให้คุ้มค่าแก่การที่เขาไว้ใจเราที่สำคัญที่สุดคือสุดท้ายบางอย่างอาจมีความเสียหายไปบ้างแต่แม่ชีก็จะต้องกลับมารักษาใจตัวเองให้ดีเราต้องเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมที่เขามีใจคือไว้ใจเราเพราะนั้นทรัพย์ทุกบาททุกสตังค์แม่ชีถือว่ามันไม่ได้มาง่ายๆสำหรับคนทางโลกที่เขาต้องทำมาหากินแต่โดยส่วนตัวแม่ชีถือว่าที่ตัวเองได้มีโอกาสอยู่ในฐานะวันนี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาถึงวันนี้ต้องบอกว่าวันนี้มันเกินฝันแม่ชีตอนเด็กๆอะเกิดมาในฐานะที่จะกินก็อดอยากไม่ได้กินอิ่มนอนที่จะสุขหัวนอนก็ลำบากแต่ความทุกข์ยากเหล่านั้นมันกลับเป็นแรงบันดาลใจให้แม่ชีบอกกับตัวเองว่าวันหน้าถ้ามีเราจะทำทานให้มากกว่านี้2แม่ชีโชคดีที่เกิดมาในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิเพราะว่าแม่ของแม่ชีอะถึงแม้เขาจะยากจนเพราะว่าลูกดกต้องบอกอย่างที่จนเพราะลูกดกพ่อขยันทำมาหากินพ่อเป็นคนดีมีน้ำใจพ่อเป็นคนที่ทำทานเก่งแต่แม่ก็เป็นคนที่มีวิริยะดีขันติอดทนเลี้ยงลูกแล้วแม่ฟังนิทานชาดกสมัยตอนนี้ย้อนอดีตแม่ชีจำได้ก็แม่ของแม่ชีเนี่ยจะเปิดนวนิยายคณะแก้วฟ้าเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติของบรรดาพระภิกษุแล้วก็พระภิกษุณีแล้วก็พระอริยบุคคลแม่ชีชอบที่สุดเลยก็คือแม่วิสาขาแล้วก็ตั้งความปรารถนาว่าถ้ามีโอกาสก็จะเดินตามรอยแม่วิสาขาแต่หากมีวาสนาก็ขอให้ได้อยู่ในเพศสัมมณะนั่นคือความปรารถนาเดิมเขาคิดว่าถ้าอายุ45จะวางทุกอย่างทางโลกเข้าสู่ทางธรรมเต็มตัวคือสละกายเป็นทานบารมีให้ได้เป็นนักบวชอยู่ในสำนักวัดป่าที่เรียบง่ายสละกายเป็นทานเก็บขวาดใบไม้ใบหญ้าให้กายเราเป็นทานจนสิ้นอายุไขก็พอแล้วนั่นคือความฝันแต่ฝันที่เป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดคือมันคูณร้อยคูณล้านต้องบอกมันคูณร้อยแล้วคูณล้านคือวันนี้ที่มีโอกาสได้ฝันที่เป็นจริงได้บวชชีได้ห่มผ้าขาวตอนอายุ45ได้สละสามีอันเป็นที่รักถวายทานเป็นพุทธบูชาสละบ้านหลังแรกในชีวิตเป็นสำนักบุญนิธิบุญญานุภาพและสละที่ดินสร้างวัดที่อำเภอเถินเป็นสมบัติที่ต้องบอกว่าวาระบั้นปลายชีวิตนั่นคือสมบัติที่เป็นชื่อของแม่ชีจริงๆแต่ที่เคยร่วมบุญกับครูบาอาจารย์สร้างวัดสร้างศาลาสร้างกุฏิสร้างวิหารตั้งโรงทาน30 กว่าปีที่แม่ชีได้ช็อกดับจิตกลับไปสู่เทวโลกแล้วขอท่านกลับลงมาลุย30 กว่าปีที่แม่ชีได้มีโอกาสกลับมารอบ2นี้ต้องบอกว่าที่เคยคิดตอนเด็กๆแล้วอายุ24ช็อกดับจิตไปพอกลับไปก็รู้สึกว่า
เดียวแล้วเราไปติดกับดักอยู่กับอะไรหนึ่งกับดักกับความรักพอมีความรักมันก็มีความโลภอยากทำอะไรให้คนที่เรารักเราความหลงคือมีลูกแล้วก็มันก็หลงไปติดบ่วงแต่ไม่เคยทิ้งในการสวดมนต์ภาวนาแม่ชีก็สวดมนต์ภาวนาทุกวันสมัยนั้นไม่ได้รู้อะไรมากรู้แต่ว่าทำอะไรได้อย่างนั้นเราก็พยายามที่จะไม่คิดร้ายกับใครแต่มันก็ยังไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นักจนวาระสุดท้ายของชีวิต24 ปีจบวาระของโลกมนุษย์ก็ยังไม่ได้ทำฝันที่ตั้งใจตั้งแต่ตอนเด็กเมื่อได้ไปเที่ยวมาสักครู่หนึ่งก็เลยขอท่านกลับมาแต่ครู่หนึ่งของเราที่เบื้องบนนั้นกลับลงมา8 ชั่วโมงกว่าแล้วก็บอกตัวเองว่าชีวิตที่เหลืออยู่ที่เราได้โอกาสกลับมาใส่ร่างเดิมเราจะไม่หลงทางอีกแล้วขอโอกาสให้ข้าพเจ้าได้คิดดีถี่กว่าเดิมพูดดีและได้มีโอกาสได้ทำดีเท่าที่สติกำลังจะทำได้และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะบอกตัวเองว่ามันคือบททดสอบอย่าคิดว่าเราเกิดมาใช้กรรมเพราะถ้าเราคิดว่าเราเกิดมาใช้กรรมชีวิตนี้ทั้งชีวิตใช้กรรมตลอดเหรอมองให้ดีๆนะลูกทุกๆผัสสะที่มากระทบอ่ะมันเป็นเรื่องของการส่งเสริมให้เราได้มีวิริยะภาคเพียรในการเจริญภาวนาให้มากขึ้นเพราะถ้าใจเราไม่มีสติรู้เท่าทันจิตไม่มีสมาธิเพียงพอเราไม่สามารถที่จะเป็นผู้ให้ได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเราเพียรมีบทย่อยมันคือศีลสมาธิและปัญญาอิริยาบถย่อยเป็นรากฐานก็จริงแต่มันมีผลส่งผลให้ได้เห็นผลเห็นดอกไวกว่าปกติธรรมดาหลายคนมุ่งแต่จะไปที่ยอดหวังผลแต่ลืมรากฐานในการคอยหมั่นลดน้ำพรวนดินการลดน้ำของแม่ชีก็คือการเจริญเมตตาให้อภัยเห็นใครคิดผิดพูดผิดทำผิดก็เตือนตัวเองว่าอย่าไปสงสัยเพราะความสงสัยเป็นอวิชชาแล้วมันก็จะส่งผลมาซึ่งการเราต้องมาเรียนรู้มันเป็นแค่วิชาเสริมไม่ใช่วิชาหลักที่เราควรจะให้ความสำคัญแค่เห็นใครคิดผิดพูดผิดทำผิดนั่นมันเป็นเรื่องของผลกรรมที่มันส่งผลแต่ถ้าใครคิดถูกพูดถูกทำถูกมันก็ผลบุญของเขาที่ส่งผลเพราะฉะนั้นเราจะไม่ขอล่วงเกินใครให้มองที่ว่าตราบใดที่เขายังอยู่ในร่างมนุษย์นั่นคือเขายังมีบุญมากกว่าแรงกรรมตายแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องของการจบกันเพราะทุกคนมีฝันที่ต่างกันแต่ฝันที่เป็นจริงมันอาจจะได้ไม่ถึงฝันหรือเกินฝันมันก็อยู่ที่ศรัทธาเรามั่นคงแค่ไหนวิริยะภาคเพียรในการควบคุมใจเรามีมากแค่ไหนปลุกใจเราเสมอให้รู้เท่าทันจิตยิ้มไว้เสมอเมื่อเจอปัญหาแล้วปัญญาจะแจ่มใสมองอะไรมันก็ดีไปหมดเพราะใจเราดีเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกงี่เง่าให้รีบกลับมาอยู่ที่ลมหายใจนะลูกนะเข้าฌานไว้ลูกตั้งสติตั้งรับคิดอะไรไม่ออกเข้าฌานภาวนาหายใจเข้าหายใจออกจะใส่องค์ภาวนาก็ได้
แต่ถ้าหากว่ามันกำลังฟุ้งเนี่ยแนะนำว่าใส่องค์ภาวนาไว้ก่อนเพราะว่าเปรียบเหมือนเราเผลอพลาดตกน้ำลงไปเราก็ต้องรีบหาห่วงยางหาไม้หาอะไรที่อยู่ใกล้ๆเราอะประคองไว้ก่อนเมื่อเราภาวนาถึงจุดหนึ่งเนี่ยองค์ภาวนาจะหายไปเองอย่าตั้งใจทิ้งให้เขาทิ้งของเขาเองเพราะถ้าตั้งใจทิ้งจะยังไม่ใช่สมาธิที่จะดันให้ขึ้นสู่ความสงบได้ถ้าหากว่าเราภาวนาทีระหว่างที่เราจิตตกไม่เกิน5 นาทีระดับลูกแม่เชื่อว่าไม่เกิน5 นาทีก็ขึ้นได้หมายความว่าวิตกคือความกังวลวิจารณ์คือรู้เท่าทันจิตที่กำลังปรุงแต่งคือเห็นอยู่ว่าจิตกำลังปรุงแต่งแต่เมื่อเรากำหนดคิดหนอไม่เที่ยงหนอเหมือนกับว่าเห็นหญ้ามันโผล่มาแล้วรีบถอนถ้าเราดูอย่างเดียวไม่กำหนดถามว่าได้อะไรก็หินทับหญ้าไงเพราะว่าเราไปกดข่มไว้อะที่ถูกแล้วอะแค่เห็นมันโผล่ขึ้นมาเราก็คิดหนอไม่เที่ยงหนอลำพึงเบาๆนะลูกไม่ต้องจี้แล้วก็ไม่ต้องเร่งรีบว่ามันจะต้องหยุดคิดเพราะวิปัสสนาไม่ได้ห้ามความคิดแต่ให้มีสติตื่นรู้เท่าทันจิตที่กำลังปรุงแต่งแค่นั้นก็พอแล้วปฏิจจสมุปบาทเป็นหัวใจหลักของการเกิดและดับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปถ้าเรามีสติรู้ทันส่วนใหญ่จะรู้ตอนที่เราเดินสังเกตได้เลยนะคะว่าวิริยะดีคือคนที่ขยันเดินถ้าคนที่เดินมากกว่านั่งเนี่ยส่วนใหญ่วิริยะเด่นไม่น่าห่วงแต่พวกที่ไม่ค่อยเดินชอบนั่งอย่างเดียวก็ต้องดูว่าเขาป่วยหรือเปล่าคืออย่ามองแค่ว่าไม่เห็นเดินเลยเอาแต่นั่งก็ถ้าเขาเดินไม่ไหวอ่ะเพราะว่าขันธ์ห้ามันไม่เปรียบเหมือนเรือมันรั่วเยอะแล้วแม้ว่าเขาจะนอนแต่เขายังกำหนดอยู่ก็ถือว่าเขายังเป็นผู้เจริญอยู่ดังนั้นสุดท้ายนี้ก็ต้องบอกว่าดูใจของตนชำระใจตนประเสริฐยิ่งกว่าและขอกราบโมทนาบุญกับครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้โอกาสแม่ชีและขอบคุณทุกท่านที่ได้มาในวันนี้ไม่ว่าบุญอะไรที่แม่ชีได้ขอแบ่งให้ทุกท่าน60 กว่าวัดปีนี้และอดีตที่ทำมาแบ่งให้ทุกท่านเท่ากันทุกท่านเธอ